สวัสดีค่ะ มาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุทธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและสภาพหัวใจกันค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่บ้านเราอากาศร้อนจัดค่ะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 27-29 มีนาคม โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและมีฟ้าผ่าซึ่งจะเริ่มที่ภาคอีสานก่อนค่ะส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป